ครับเราไม่ตั้งฉายนะครับทำด้วยไก่นะครับไก่ที่เราลวกไว้ใส่น้ำมันหอยครับเพราะว่าซีอิ๊วขาวผงชูรสเอาเยอะนะผมกินเพื่อน้ำตาลครับไข่ไข่ครับแล้วไปในรอบไม่เป็นไรครับเรียกว่าอะไรความหอมอร่อยนะครับไก่ครับรับรองอร่อยครับเราหอมตอนนี้เส้นต้องไหม้แล้วก็หอมนะหอมเส้นมันเป็นกลมแล้วก็เส้นเป็นยาวเส้นเป็นจักวางผักกาดหอมนะครับวาง